สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วจ้ะกับช่องอีหลาพาเลาะมื้อนี้หลาได้ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเนาะค่ะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กเนาะจ้ะผักแกล้มก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็จะมีพริกจีเนาะค่ะมีพริกหยวกมีสลัดแล้วก็มีผักชีกินกับแกล้มกันเนาะจ้ะได้หมูชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะเป็นหมูสไลด์เนาะค่ะอืมอืม ลาบ่ถนัดใส่ตะเกียบเนาะจ้ะจะใส่ส้อมเอาเนาะค่ะอืมว้าวแซ่บแบบค่ะสวยกับหมูชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะหมูสไลด์แผ่นบิ๊กๆว้าวหมูชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเด่นเลยจ้ะอืม
มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกันน้ำกันกับอีหลาเด้อจ้ะแซ่บหลายค่ะเข้ากันดีดีเนาะค่ะแนวเป็นเข้ากันเด้อค่ะนี่ผักชีไทยเนาะค่ะอืมหมูชิ้นใหญ่ๆเด่งๆเลยจ้ะอืมหากว่าหลากินบ่สุภาพมุ่งม่ามจังใดหลาก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้หลาก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้พบพ้อกันใหม่กับอีหลาพาเลาะในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ